วัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราไปเจอของเล่นมาน่ารักมากอันนี้ก็จะเป็นเล็บปลอมนะคะมีหลากหลายลายให้สะสมเลยเนาะแต่ของเราเลือกมาเป็นสีฟ้านะคะหน้าตาของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่าข้างในกล่องก็จะมีแถมขนมมาให้ด้วยนะคะนี่ก็จะเป็นตัวเล็บแกะไปนี่ก็จะเป็นเล็บทั้งหมดนะคะเดี๋ยวเรามาลองติดเล็บกันเอาอันนี้ก่อนจึ๊บเรียบร้อยนี่น่ารักมากเลยนะคะนี่ก็จะน่ารักแบบนี้เลยนะคะสำหรับคนที่ชอบติดเล็บแบบง่ายๆเนาะน่ารักมากเด็กๆก็สามารถติดเองได้เลยน่ารักดีมันก็ใช้ได้อยู่นะเอาไว้ติดเล่นๆน่ารักไหมฮะเนี่ยก็จะแถมขนมมาให้ด้วยนะเรามาลองชิมกันว่ามันจะเป็นยังไงนะหอมเลยนะอร่อยแต่กินมากๆไม่ดีเดี๋ยวเป็นเบาหวาน